สู่ผู้ทิศด้วยมีจิตเสียสละมานาแสนสร้างประชาธิปไตยในดินแดนเราคงแขนเดินเข้าหาประชาชนเราสสปชตการบุรีพวกเรามีมากมายทุกแห่งหนเราองอาจและพึงพายในตำบลเราสร้างคนให้เป็นพลเมืองดีภารกิจมากมายไม่ระยอทำงานกับกกต.ด้วยศักดิ์ศรีพวกเรารักเมืองกาญจนบุรีรักวิถีประชาธิปไตยแม้เหน็ดเหนื่อยอย่างไรไม่เคยบ่นทุกหนาวร้อนแดดฝนเราทนไว้กตัญญูต่อท้องถิ่นแผ่นดินไทยนักประชาธิปไตยแห่งเมืองกาญพวกเราคือนักสู้ผู้ทิศด้วยมีจิตเสียสละมานาแสนสร้างประชาธิปไตยในดินแดนเราคงแขนเดินเข้าหาประชาชนเราสสปชตการบุรีพวกเรามีมากมายทุกแห่งหนเราองอาจและพึงพายในตำบลเราสร้างคนให้เป็นพลเมืองดีภารกิจมากมายไม่ระยอทำงานกับกกต.ด้วยศักดิ์ศรีพวกเรารักเมืองกาญนะครับเยอะมากเป็นร้อยนะครับเนี่ยเป็นร้อยเลยดีใจแทนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดกาญจนบุรีดีใจแทนชุมชนเราเองนะครับดิฉันนางสุริยายงอยู่แต่ชื่อจริงบางท่านคงไม่ค่อยจะรู้จักเลยเนาะลิ้นจี่เนาะเป็นประธานชุมชนนะครับเองประธานศูนย์ตรงนี้สสปชต.มีอะไรสงสัยถามไม่รู้เรื่องต้องถามกันตรงสุภัตตาบุญมาค่ะเป็นประธานชุมชนใหม่ร่วมใจพักก็อย่างที่ว่านะคะว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านไม่ขายเสียงค่ะสวัสดีค่ะที่คุณอัศวะขจรศักดิ์นะคะเป็นครูกศน.ตำบลท่าเรือค่ะสวัสดีค่ะคุณนีสุ้นชัยค่ะเป็นกรรมการชุมชนตะเบียนสวัสดีค่ะอักษรค่ะกรรมการชุมชนตะคาบินค่ะสวัสดีค่ะเหนียวฟ้าทรงบุญรอดกรรมการชุมชนตะคั้นเองค่ะสวัสดีค่ะนางสาวปัฒนาเนื้อโดดคณะกรรมการชุมชนบ้านคุ้สวัสดีค่ะยศนาภูมิทวีค่ะประธานชุมชนบ้านคุ้ค่ะสวัสดีค่ะบาดีโกกนัทชมทานค่ะในเรื่องของบทบาทหน้าที่นะครับว่าเราชาวบ้านเวลาที่สร้างเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีเอกสารต่างๆนะครับบางทีก็จะได้ให้ทุกท่านหรือจะให้ความรู้กับพวกเรานะครับถึงบ้านหรือที่ประชุมอย่างเนี้ยนะครับอย่างวันนี้ก็เป็นบทบาทภารกิจของเรานะครับจะเรียกชาวบ้านมาเพื่อให้รู้ว่าตัวเขาตอนนี้อยู่ในฐานะอะไรว่าพวกเราที่อยู่ในฐานะของหมู่บ้านนะครับไม่ขายเสียงนะครับหมู่บ้านไม่ขายเสียงซึ่งอยู่ในชุมชนอะไรครับชุมชนประกาศเองนับเป็นตัวอย่างเพราะว่าพวกเรานั้นเป็นคนที่มีอุดมการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งใดก็ถือว่าเราเป็นอุดมการณ์จะได้รู้สึกไหมอุดมการณ์ของเรานั้นต้องเป็นสู่ลูกหลานนะครับเพื่อสร้างความสะดวกให้กับลูกหลานปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการพูดถึงขายเสียงให้ลดละและเลิกในการขายเสียงนะครับและส่งผลไปถึงอนาคตในหลายข้างหน้าที่ว่าเราจะ
มีผู้นำประเภทใดก็ตามนะครับที่เราได้มีการที่สุดในเสียงเราก็จะได้ผู้นำที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าคนมีฐานะมีการเงินนะครับแล้วก็สามารถจะทำอะไรได้คนที่มีฐานะมีระดับหลักการก็สามารถที่จะเป็นผู้นำท้องถิ่นได้นะครับและสามารถที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ในความมั่นคงมั่งคั่งได้นะครับคือประชาธิปไตยเราอยู่ในวิถีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับสามารถที่จะดำเนินการด้วยตัวเราเองได้ทุกวันนี้ประชาชนเป็นใหญ่และทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่ากันนะครับในเรื่องของกฎหมายเราจะทำอะไรก็ได้เป็นสิทธิเสรีภาพของเราและก็เสมอภาคเท่ากันหมดนะครับไม่มีใครมาบังคับเราได้นะครับเป็นกฎเกณฑ์ที่เราทำเองแล้วเวลาเราทำงานเป็นไงครับเราก็ต้องมีเหตุผลในการทำกติกาที่วางไว้เป็น รักวิถีประชาธิปไตยแม้เหน็ดเหนื่อยอย่างไรไม่เคยบ่นทุกหนาวร้อนแดดฝนเราทนไว้กตัญญูต่อท้องถิ่นแผ่นดินไทยนักประชาธิปไตยแห่งเมืองกาญ พวกเราคือนักสู้ผู้ทิศ ผมอยากจะให้ใช้คำว่าสิ่งเสพติดดีไหมคำว่าสิ่งเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่ยาเสพติดแต่มันเป็นสิ่งเสพติดที่ครอบคลุมอะไรหลายๆอย่างพอเข้าใกล้แล้วมันติดอ่ะ ผมอยากจะเสนอเรื่องครับเรื่องยางจรเพราะว่ารถใช้ความเร็วมากครับเขาไม่มีป้ายเป็นเก็บเลยนะเพราะว่าใช้ความเร็วจัดเพราะวันเด็กเกิดขึ้น เราคงแขนเดินเข้าหาประชาชน เราสสปชตการบุรี พวกเรามีมากมายทุกแห่งหนเราองอาจและพึงพายในตำบล เราสร้างคนให้เป็นพลเมืองดี เทิดทูนสถาบันชาติ เราจะเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ เราจะรักษาไว้ เราจะรักษาไว้ ซึ่งการปกครอง การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราจะรักกันเหมือนพี่ เราจะรักกันเหมือนพี่ สามัคคีกันเหมือนน้อง สามัคคีกันเหมือนน้อง ปรองดองกันเหมือนญาติ ปรองดองกันเหมือนญาติ มีมารยาทในสังคม มีมารยาทในสังคม และเคารพเสียงข้างมาก และเคารพเสียงข้างมาก เราจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง เราจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง และจะร่วมใจกันไปใช้สิทธิ์ และร่วมใจกันไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งทุกครั้ง เลือกตั้งทุกครั้ง เราจะมีความซื่อสัตย์ เราจะมีความซื่อสัตย์ สุจริต สุจริต ในหน้าที่ของตนเอง ในหน้าที่ของตนเอง ข้อที่ 6 ยาเสพติด ยาเสพติด อบายมุข อบายมุข สิ่งเสพติด สิ่งเสพติด เราจะรักษาขนบ เราจะรักษาขนบ ธรรมเนียมประเพณี ธรรมเนียมประเพณี ป้ายบอกทางการจราจร ป้ายบอกทางจราจร กำจัดความเร็ว จัดความเร็ว เราจะรณรงค์การคัดแยกขยะ เราจะรณรงค์การคัดแยกขยะ พวกเรา พวกเรา ขอแสดงเจตจำนง ขอแสดงเจตจำนง ร่วมกันให้สัตยาบันว่า ร่วมกันให้สัตยาบันว่า เราจะยึดถือ เราจะยึดถือ ปฏิบัติตามข้อตกลง ปฏิบัติตามข้อตกลง หมู่บ้านไม่ขายเสียง หมู่บ้านไม่ขายเสียง โดยเคร่งครัด โดยเคร่งครัด ทุกประการ ทุกประการ ข้าพเจ้าขอลงนาม ข้าพเจ้าขอลงนาม ไว้เป็นหลักฐาน ไว้เป็นหลักฐาน แสดงเจตจำนงครั้งนี้ แสดงเจตจำนง ภารกิจมากมายไม่ระยอทำงานกับกกตด้วยศักดิ์ศรีพวกเรารักเมืองกาญจนบุรี รักวิถีประชาธิปไตยแม้เหน็ดเหนื่อยอย่างไรไม่เคยบ่นทุกหนาวร้อนแดดฝนเราทนไว้กตัญญู
ต่อท้องถิ่นแผ่นดินไทยนักประชาธิปไตยแห่งเมืองกาญพวกเราคือนักสู้ผู้ทิศด้วยมีจิตเสียสละมานะแสนสร้างประชาธิปไตยในดินแดนเราคงแขนเดินเข้าหาประชาชน